ดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับหมาของเราเช่นเคยอีกแล้วนะคะตอนนี้มันก็กำลังนอนค่ะแต่เราทำให้มันตื่นแล้วเนี่ยหาววันนี้เราจะมาดูสภาพหมานอนกันนะคะตอนนี้แม่บูกำลังสนใจอะไรบางอย่างอยู่ค่ะเพราะเมื่อกี้มันมีเสียงหมาเห่าจากข้างบ้านเนาะแม่บูหาวเดี๋ยวเราไปดูฝั่งแม่แบ๊กกันเลยค่ะแม่แบ๊กก็กำลังนอนอยู่นะคะตอนนี้ไม่สนใจอะไรแล้วนอนอย่างเดียวค่ะแต่ว่ามันใบบูก็วิ่งไปดูหมาอยู่ข้างบ้านแล้วนะคะส่วนแม่แบ๊กก็อย่างที่เคยว่าไปมันเป็นหมาขี้เกียจค่ะมันไม่สนใจอะไรเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็มีไม่มากนะคะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละค่ะบ๊ายบายเดี๋ยววันหลังจะลงคลิปอีกบ่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ